พีระมิดมัมมี่ฟาโรห์นี่คือภาพจำของอียิปต์ที่เราทุกคนรู้จักแต่เบื้องหลังความยิ่งใหญ่เหล่านี้คือความเชื่อและวิถีชีวิตที่ขับเคลื่อนด้วยเวทมนต์อย่างเป็นระบบในทุกย่างก้าวแต่ไม่เหมือนเวทมนต์แบบในภาพยนตร์เพราะของจริงมันทั้งแปลกประหลาดลึกซึ้งและพิลึกกว่าที่เราเคยจินตนาการไว้มากเราไปเปิดตำราเวทมนต์ต้องห้ามของชาวอียิปต์โบราณแท้ๆที่ไม่มีในบทเรียนประวัติศาสตร์ใดๆแต่นักอียิปต์โบราณวิทยาได้นำมันออกมาเล่าให้เราฟังค่ะ 1. ดื่มเวทมนต์วิธีซึมซับพลังศักดิ์สิทธิ์เข้าสู่ร่างกายโดยตรงในขณะที่วัฒนธรรมส่วนใหญ่มองว่าเวทมนต์คือพลังภายนอกที่ต้องร่ายคาถาเพื่อควบคุมชาวอียิปต์โบราณกลับมีวิธีที่ใกล้ชิดและแปลกประหลาดกว่านั้นในการรับพลังเวทมนต์เข้าสู่ร่างกายโดยตรงนั่นคือการกินมันเข้าไปพวกเขาเชื่อว่าพลังของถ้อยคำศักดิ์สิทธิ์หรือเฮกูไม่ได้จำกัดอยู่แค่การเปล่งเสียงแต่สถิตอยู่ในตัวอักษรที่ถูกเขียนขึ้นจริงๆหากต้องการรับพลังจากคาถาบทใดบทหนึ่งพวกเขาสามารถเขียนคาถานั้นลงบนวัสดุที่ละลายน้ำได้จากนั้นนำไปผสมกับเบียร์แล้วดื่มเข้าไปวิธีนี้ทำให้เชื่อว่าพลังของคาถาจะซึมซาบเข้าสู่ร่างกายโดยตรงหรือในบางกรณีพวกเขาก็สามารถเลียหมึกออกจากพื้นผิวที่เขียนได้เช่นกันแนวคิดนี้ยังถูกนำไปใช้ในทางการแพทย์อย่างน่าทึ่งเมื่อผู้ป่วยต้องการการรักษาจากเทพเจ้าองค์ใดแพทย์สามารถวาดรูปของเทพองค์นั้นลงบนร่างกายของผู้ป่วยโดยใช้สารที่กินได้จากนั้นผู้ป่วยจะเลียภาพนั้นออกจนหมดการกระทำนี้ไม่ใช่แค่การแสดงความเคารพแต่เป็นการกลืนกินพลังในการรักษาของเทพเจ้าองค์นั้นเข้าไปในร่างกายโดยตรงถือเป็นวิธีเชื่อมต่อกับพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ล้ำลึกและเป็นรูปธรรมอย่างที่สุด 2. สมองคือวุ้นไร้ค่าความเชื่อสุดขั้วเรื่องกายวิภาคในยุคที่อียิปต์สร้างพีระมิดอันยิ่งใหญ่และมีความรู้ทางดาราศาสตร์ที่ก้าวหน้าพวกเขากลับมีความเข้าใจเรื่องสมองที่ผิดพลาดอย่างน่าเหลือเชื่อชาวอียิปต์โบราณไม่ได้มองว่าสมองคือศูนย์กลางของความคิดหรือสติปัญญาจากหลักฐานการชันสูตรศพพวกเขาสรุปว่าสมองเป็นเพียงก้อนวุ้นที่ไม่มีความจำเป็นใดๆซึ่งทำหน้าที่แค่เติมเต็มช่องว่างในกะโหลกศีรษะเท่านั้นโดยความเชื่อนี้ในระหว่างกระบวนการทำมัมมี่ซึ่งพิถีพิถันอย่างยิ่งหลังจากเสร็จสิ้นขั้นตอนอันศักดิ์สิทธิ์ทางจิตวิญญาณและเวทมนต์แล้วเพื่อรักษาร่างกายไว้สำหรับโลกหน้าสมองจึงเป็นอวัยวะที่ถูกกำจัดทิ้งอย่างไม่ใยดีผู้ทำมัมมี่จะใช้ตะขอยาวสอดเข้าไปทางโพรงจมูกเพื่อเกี่ยวและดึงเนื้อสมองออกมาจนหมดในทางกลับกันอวัยวะที่พวกเขาให้ความสำคัญสูงสุดคือหัวใจชาวอียิปต์เชื่อว่าหัวใจเป็นที่สถิตของสติปัญญาความคิดความทรงจำและแก่นแท้ของตัวตนทั้งหมดดังนั้นหัวใจจึงมักจะถูกทิ้งไว้ในร่างกายหรือถูกทำมัมมี่อย่างดีเพื่อนำไปใช้ในกระบวนการชั่งหัวใจในยมโลกต่อไปนี่คือความเชื่อที่สวนทางกับความเข้าใจในปัจจุบันอย่างสิ้นเชิง3. สูตรคาถาล่องหนส่วนผสมสุดพิสดารจากธรรมชาติการหายตัวหรือการล่องหนเป็นความสามารถทางเวทมนต์ที่เป็นที่ปรารถนาในหลายวัฒนธรรมสำหรับชาวอียิปต์โบราณพวกเขามีสูตรคาถาที่ระบุส่วนผสมและขั้นตอนไว้อย่างชัดเจนแต่ส่วนผสมนั้นแปลกประหลาดเกินกว่าจะจินตนาการได้หากต้องการล่องหนชั่วคราวตำราระบุให้สร้างหญ้าขี้ผึ้งขึ้นมาทาทั้งร่างกายโดยมีส่วนผสมดังนี้มูลของแมลงปีกแข็งน้ำมันมะกอกที่ยังไม่สุกงอมไขมันหรือดวงตาของนกฮูกกลางคืนเมื่อนำส่วนผสมสุดพิสดารเหล่านี้มาผสมกันและทาจนทั่วร่างกายแล้วขั้นตอนต่อไปคือการเข้าสู่ด้านจิตวิญญาณผู้ใช้คาถาจะต้องสวดอ้อนวอนต่อเทพราเทพแห่งดวงอาทิตย์โดยการเอ่ยพระนามของพระองค์ทั้งหมดเท่าที่ทราบพร้อมกับร่ายมนต์ว่าโปรดทำให้ข้าพเจ้าล่องหนจนกว่าตะวันจะตกดินนี่คือตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าเวทมนต์อียิปต์คือการผสานกันระหว่างวัตถุดิบจากธรรมชาติและการอ้อนวอนต่อพลังศักดิ์สิทธิ์4. สวมรอยเป็นเทพยืมพลังเทพเจ้ามาใช้ชั่วคราวความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับเทพเจ้าในอียิปต์นั้นแตกต่างจากความเชื่ออื่นอย่างมากแทนที่จะเป็นเพียงผู้เคารพบูชาจากเบื้องล่างมนุษย์สามารถสวมรอยหรือยืมพลังของเทพเจ้ามาใช้ได้ชั่วขณะหนึ่งเทคนิคนี้ทำได้โดยการประกาศตนอย่างอาถรรพ์ว่าตนคือเทพเจ้าองค์นั้นๆผ่านการเอ่ยนามของพระองค์
มีเรื่องเล่าในปาปิรุสถึงชายคนหนึ่งที่กำลังเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดในแม่น้ำเพื่อเอาตัวรอดเขายืนขึ้นบนเรือพร้อมกับไข่ในมือแล้วตะโกนซ้ำๆว่าข้าคืออัมซูข้าคืออัมซูการกระทำนี้ทำให้พลังของเทพเจ้าไหลเข้าสู่ตัวเขาและทำให้สัตว์ประหลาดหวาดกลัวจนหนีไปในที่สุดวิธีการนี้ยังถูกใช้ในสถานการณ์ทั่วไปเช่นหากมีแมลงสาบเข้ามาใกล้ตัวก็สามารถขับไล่มันได้โดยการตะโกนว่าข้าคือคอนซูกำลังเอ่ยวาจาแห่งราจงไปให้พ้นนี่แสดงให้เห็นถึงความเชื่อที่ว่ามนุษย์สามารถเข้าถึงและใช้พลังศักดิ์สิทธิ์อย่างน่าทึ่งเพียงแค่มีความรู้และความกล้าที่จะเอ่ยนามของถวยเทพ 5. ตรรกะการไล่ผีสุดพิลึกดึงดูดด้วยของเหม็นขับไล่ด้วยของหวานชาวอียิปต์เชื่อว่าการเจ็บป่วยจำนวนมากเกิดจากการที่วิญญาณร้ายหรือปีศาจเข้าสิงสู่ในร่างกายแต่วิธีการไล่ปีศาจของพวกเขานั้นมีตรรกะที่สวนทางกับความเข้าใจทั่วไปอย่างสิ้นเชิงแทนที่จะใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขับไล่โดยตรงพวกเขากลับใช้วิธีล่อปีศาจออกมาโดยการนำสิ่งของที่เน่าเหม็นและน่ารังเกียจเช่นมูลสัตว์มาวางล้อมรอบตัวผู้ป่วยแนวคิดก็คือปีศาจจะถูกดึงดูดด้วยความสกปรกและจะยอมออกจากร่างกายของผู้ป่วยที่สะอาดกว่าเพื่อไปหาสิ่งที่น่าขยะแขยงกว่านั้นในทางกลับกันของที่มีรสหวานอย่างน้ำผึ้งกลับถูกเชื่อว่ามีพลังในการขับไล่ปีศาจพวกเขาเชื่อว่าความหอมหวานของน้ำผึ้งเป็นสิ่งที่ปีศาจทนไม่ได้และจะขัดขวางไม่ให้มันเข้าสิงสู่ในเนื้อเยื่อของร่างกายได้ 6. พลังแห่งชื่อจริงเหตุผลที่คนอียิปต์โบราณต้องมีชื่อเล่นในโลกยุคดิจิทัลเราให้ความสำคัญกับความเป็นส่วนตัวของข้อมูลแต่สำหรับชาวอียิปต์โบราณสิ่งที่ต้องปกป้องยิ่งกว่าข้อมูลใดๆคือชื่อจริงของตนเองพวกเขาเชื่อว่าชื่อไม่ใช่แค่คำเรียกแต่เป็นองค์ประกอบสำคัญที่ค้ำจุนชีวิตและวิญญาณการล่วงรู้ชื่อจริงของใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือเทพเจ้าจะทำให้ผู้ที่รู้มีอำนาจเหนือเจ้าของชื่อนั้นชื่อสามารถถูกนำไปใช้ในทางเวทมนต์ได้ทั้งดีและร้ายด้วยเหตุนี้เพื่อป้องกันตนเองจากการถูกสาปแช่งหรือควบคุมโดยผู้อื่นชาวอียิปต์จึงมีวิธีปฏิบัติที่ชาญฉลาดคือหลังจากที่เด็กเกิดและได้รับการตั้งชื่อจริงเพื่อให้เทพเจ้ารับรู้แล้วพวกเขาก็มักจะใช้ชีวิตโดยการเรียกขานกันด้วยชื่อเล่นหรือชื่อสมมุติเท่านั้นชื่อจริงอันทรงพลังจะถูกเก็บเป็นความลับสุดยอดและจะไม่เปิดเผยให้ใครรู้จนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิตเพื่อปกป้องพลังเวทมนต์ที่สถิตอยู่ในชื่อนั้นให้ปลอดภัย 7. เวทมนต์แหวกน้ำต้นตำรับเรื่องเล่าที่เกิดก่อนโมเสสหลายคนคุ้นเคยกับเรื่องราวของโมเสสแหวกทะเลแดงแต่ในบันทึกปาปิรุสของอียิปต์โบราณซึ่งมีอายุเก่าแก่กว่านั้นได้มีเรื่องราวการใช้เวทมนต์เพื่อแยกน้ำที่น่าทึ่งไม่แพ้กันเรื่องราวในบันทึกมีอยู่ว่าวันหนึ่งฟาโรห์ผู้รู้สึกเบื่อหน่ายได้ออกไปล่องเรือเล่นในทะเลสาบพร้อมกับหญิงสาวพรหมจรรย์20 คนเพื่อความเพลิดเพลินระหว่างนั้นหญิงสาวคนหนึ่งได้ทำเครื่องประดับผมอันล้ำค่าของเธอตกลงไปในน้ำและจมหายไปเมื่อเห็นหญิงสาวเศร้าโศกฟาโรห์จึงมีบัญชาให้เรียกตัวหัวหน้านักมายากลมาแก้ไขสถานการณ์นักมายากลผู้นั้นไม่ได้ดำลงไปงมหาแต่ได้ใช้พลังเวทมนต์ของเขาเริ่มร่ายมนต์ศักดิ์สิทธิ์ทันใดนั้นพื้นน้ำครึ่งหนึ่งของทะเลสาบก็ถูกยกตัวขึ้นไปทับอีกครึ่งหนึ่งทำให้ระดับน้ำสูงขึ้นเป็นทวีคูณและเผยให้เห็นพื้นทรายเบื้องล่างเขาจึงเดินลงไปเก็บเครื่องประดับนั้นขึ้นมาได้อย่างง่ายดายจากนั้นก็ร่ายคาถาอีกครั้งเพื่อให้น้ำกลับสู่สภาพเดิมเรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าแนวคิดเรื่องการควบคุมแหล่งน้ำด้วยเวทมนต์นั้นมีอยู่แล้วในวัฒนธรรมอียิปต์มาอย่างยาวนาน 8. ลบชื่อเพื่อทำลายคนเวทมนต์สาปแช่งที่เรียบง่ายจากความเชื่อที่ว่าชื่อคือแก่นแท้ของตัวตนทำให้เกิดรูปแบบของเวทมนต์ดำที่เรียบง่ายในการทำลายคนผ่านการทำลายชื่อของผู้อื่นวิธีการนั้นไม่ซับซ้อนตรงไปตรงมาหากต้องการทำร้ายหรือแม้กระทั่งสังหารศัตรูนักเวทมนต์สามารถทำได้โดยการเขียนชื่อของบุคคลเป้าหมายลงบนวัสดุใดๆก็ตามจากนั้นก็ทำพิธีลบชื่อนั้นออกหรือทำลายวัสดุชิ้นนั้นทิ้งไปการกระทำเชิงสัญลักษณ์นี้เชื่อว่าส่งผลโดยตรงต่อเจ้าของชื่อทำให้เขาได้รับบาดเจ็บหรือถึงแก่ความตายได้นี่คือเวทมนต์ที่แสดงให้เห็นถึงความสำคัญอย่างยิ่งยวดของการเขียนในอียิปต์เพราะการจารึกชื่อใคร
สักคนลงไปก็เปรียบเสมือนการจับวิญญาณของเขามาไว้ในกำมือและการลบชื่อนั้นทิ้งก็คือการดับลมหายใจของเขานั่นเอง 9. สูตรยาแก้แผลไฟไหม้ส่วนผสมจากแม่และสัตว์เป็นสูตรการผสมผสานที่น่าฉงนระหว่างคาถาและเภสัชกรรมสูตรยาหลายชนิดก็มีส่วนผสมที่แปลกประหลาดโดยเฉพาะสูตรยารักษาแผลไฟไหม้ตำราระบุว่ายาขี้ผึ้งสำหรับทาเพื่อบรรเทาแผลไฟไหม้นั้นประกอบด้วย3สิ่งคือ 1. น้ำนมมนุษย์ไม่ใช่น้ำนมจากใครก็ได้แต่ต้องเป็นน้ำนมจากสตรีที่เพิ่งให้กำเนิดบุตรชายเท่านั้น 2. ยาง ไม้เป็นส่วนผสมทั่วไปที่พบได้ในยาหลายชนิด 3. ขนแกะตัวผู้ส่วนผสมที่มาจากสัตว์ซึ่งอาจมีความหมายเชิงสัญลักษณ์อย่างไรก็ตามตัวยาเพียงอย่างเดียวไม่สามารถรักษาได้ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดคือขณะที่แพทย์กำลังทายานี้นักบวชที่อยู่ข้างๆจะต้องร่ายคาถาที่ทรงพลังไปด้วยคาถานั้นจะอัญเชิญเทพีไอซิสโดยขอให้พระนางช่วยรักษาผู้ป่วยรายนี้ให้หายดีเหมือนดังที่พระนางเคยใช้เวทมนต์รักษาเทพฮอรัสผู้เป็นพระโอรสให้หายจากแผลไฟไหม้มาแล้ว 10. น้ำมนต์หินสลักวิธีแก้พิษงูและแมงป่องสุดขลังเนื่องจากงูพิษและแมงป่องเป็นภัยคุกคามร้ายแรงในชีวิตประจำวันชาวอียิปต์จึงไม่ได้พึ่งพาแค่การแพทย์แต่มีพิธีกรรมเวทมนต์ที่ทรงพลังเพื่อรับมือโดยตรงหัวใจของพิธีคือหินสลักมนตราซึ่งเป็นแท่นหินที่แกะสลักเรื่องราวจากตำนานสำคัญตอนที่เทพฮอรัสในวัยทารกถูกแมงป่องต่อยและเทพีไอซิสได้ขอให้เทพทอตช่วยชุบชีวิตขึ้นมาพิธีกรรมคือการนำน้ำสะอาดมาเทราดลงบนหินสลักนี้โดยเชื่อว่าขณะที่น้ำไหลผ่านรูปสลักของทวยเทพน้ำจะดูดซับเอาพลังเวทมนต์และคำมั่นสัญญาที่ว่าผู้ทนทุกข์ทุกคนจะได้รับการเยียวยาเอาไว้น้ำที่ได้มานี้จะกลายเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่จะถูกนำไปให้ผู้ป่วยดื่มหรือล้างบาดแผลขณะเดียวกันก็จะมีการไร้คาถาไล่พิษประกอบเช่นจงไหลออกไปพิษร้ายเวทมนต์แห่งฮอรัสจะเหนือกว่าเจ้าโปรดอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากฮิสโตโซนค่ะOh